นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Wedding Plan The Series นะครับผมEP ที่ 4 แล้วนะฮะเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยเจ้าบ่าวเขาประกาศไปแล้วนะครับว่ารู้สึกดีด้วยเจ้าตัวแหละจะเอายังไงนะครับผมกับงานนี้ตัวเองเหมือนไม่ใช่มือที่3เลยนะเหมือนจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะครับผมมีความหลงรักเจ้าบ่าวเกิดขึ้นดูสิว่างานแต่งงานที่เรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าบ่าวเขาจะไม่ได้แต่งงานมันจะราบรื่นดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่ากับ Wedding Plan The Series นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณนะครับกับ Me My Why ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Wedding Plan The Series EP ที่ 4 ครับไปเลยคุณเหนือผมชอบคุณผมจูบคุณอีกได้ไหมลูกจะมีความรู้สึกเบรกนะจ๊ะไม่ธรรมดาคุณไม่มีสิทธิ์จูบผม คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมก็ไม่มีสิทธิ์ตอบคำถามนี้เหมือนกัน ผมรู้ผมขอโทษไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ดึกแล้ว ผมไม่รบกวนคุณดีกว่าเขาไม่ได้เชื่อมั่นว่าความชอบนี้เป็นความชอบที่ถูกต้องหรือเปล่าคุณเหนือครับแล้วเราจะได้เจอกันอีกไหมได้เจอสิครับ ผมยังต้องจัดงานแต่งให้คุณอีกนะครับ คุณคงไม่ได้ผมออกหรอกใช่ไหมครับคุณก็รู้ว่าผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นแค่เรื่องงาน ผ
ผมจะเจอกับคุณแค่เรื่องงานครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ กลับดีๆนะครับ ใจแข็งขนาดไหนเนี่ยลึกๆก็ชอบมากอะสเปคเลย อย่าได้เหนือ เห็นไหมคุยกัน อย่า เล บ้ายไปหน่อยเลย ต้องอดทนขนาดไหนเตรียมงานแต่ไม่เตรียมใจนะจ๊ะ พี่ลม พี่ลมได้ยินหว่าไหมเอ่ย พี่ลมจ๋าได้ยินไหม ถอนหายใจเหมือนโลกจะแตกหน่อยไปไหมเนี่ย ไปสิเจ้าตัวแสบ ว่าไงคะ มีอะไรอยากจะปรึกษาหวานเปล่า อย่างเรื่อง ความรัก ไม่ต้องมาทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญเลย แต่ยังไงหวาก็ว่างอยู่แล้วนะ หวาต้องรอรีอยู่แล้วอะหวาว่างเล่ามาเลย ก็ได้ ยอมละ ตอนที่นีมคิดว่าหวายกับพี่อะเป็นแฟนกัน ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น ตีนเก็บขี้หน้าพี่ลมไง วันนั้นพี่รู้ เจอหน้ากี่ทีก็เดินหนีตลอดเลยอ่ะ โห เป็นหวาก็ไม่ชอบ ใครจะอยากเป็นมือที่สามอะพี่ลม พี่ลมก็รู้นิสัยดีนี่ว่าเป็นยังไงอะเดาได้เลยว่าต้องหนีไปร้องไห้ แต่ดีนะ ที่หวารู้ตัวก่อนที่จะมีคนหนีไปเลยจับไปทัน นี่ขนาดเหนือเขาไม่รู้เนาะว่ายี่ พี่ ห ล วาน ม รู้สึก อยาก ยัง รู้ ไง เหรอ ว่าคนที่คบกับคุณมีความรับรู้สึกยังไงอะเรื่องนั้นพี่ลมต้องไปถามดีนเองแล้วแหละ แต่ว่าคงได้แต่บอกว่า ตอนนั้นน่ะดีนรู้สึกผิดมากนะดีนได้แต่คิดว่าตัวเองเป็นตัวการทำลายความสัมพันธ์ของเราอะแล้วตอนนั้นน่ะ ทุกคนก็เข้าใจว่าเราเป็นแค่แฟนกันนะพี่ลม ส่วนตอนนี้อ่ะคุณน้ำเหนือน่าจะยิ่งรู้สึกผิดมันเป็นใหญ่เลยอ่ะ เพราะว่าพี่ลมกำลังจะเป็นเจ้าบ่าวไง ลืมสถานะตัวเองไปแล้วเหรอคะ คุณไม่มีสิทธิ์จูบผม ผมยังต้องจัดงานแต่งให้คุณอีกนะครับ ผมจะเจอกับคุณแค่เรื่องงานครับ สวัสดีค่ะพี่ลมทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย พี่รอลินอยู่ไง ทำหน้าแบบเนี้ยคิดแผนร้ายกับพี่ลมอยู่แน่ๆเลย โหใส่ร้ายอ่ะ พี่ลมต่างหากที่ร้ายกาจอ่ะ เมื่อกี้พี่ลมยิงหัวพี่ด้วยอ่ะ เรื่องงานอ่ะ เดี๋ยวมานะ คุยกับรินต่อ ฉันเนี่ยนะปวดหัวมากเล อัน ย นี้แม่เหรอ ล่าสุดเนี่ยไปจองคอร์สเจ้าสาวให้กับน้องหวา แต่เจ้าตัวดันไม่ยอมไปซะนี่ หว่าเขาสวยอยู่แล้วว่าเขาก็เห็นว่ามันไม่จำเป็นไหม นี่ สวยอยู่แล้ว ก็ต้องสวยยิ่งกว่าเดิมสิ เรื่องแบบเนี้ยจะนิ่งนอนใจได้ยังไง งานแต่งน้องหวาลูกสาวของฉันจะต้องสวยที่สุดสิจะให้ใครมาข้างหน้า มันอายเขา วันนั้นน่ะนะ ฉันจะทำให้น้องหวาสวย จนตาลมตาค้างไปเลย นั่นน่ะ ว่าที่ลูกเขยเธอใช่ไหมแล้วมากับใครอ่ะ น้องหมาผมก็ไม่ยาวแบบเนี้ยเนาะ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ตาลมหรอก ฉันไม่ชอบร้านนี้หรอก ฉันว่านี่นะไปเลย อะไรเดี๋ยวสินั่นน่ะมันตันลมของเธอนะ น่าเป็นห่วง น่าเป็นห่วงที่สุด เ
คุณเหนือ ผมชอบคุณ ผมจูบคุณอีกได้ไหม เลิกคิดอะไรเหนือ จะคิดได้อะไรขึ้นมาวะ ลืมมันไปให้หมด คุยกับตัวเองอีกแล้วลูกจะมีคนได้ยินนะลูกตายตายตาย มาได้ไง ตายตาย คุณหิวหรือเปล่า เอาของกินมาล่อด้วยอะว้าวเร็วมากอะมาแมคโดนัลด์ คุณลมครับ ผมว่ารีบเข้าเรื่องดีกว่านะครับเนี่ยคุณบอกว่ามีงานจะคุยกับผม นี่ไงครับงาน ช่วยผมไปกินข้าวตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ วันเนี้ยคุณกินอะไรหรือยัง อ๋อ ผมกิน ผมรู้ว่าคุณเหนือไม่ใช่คนโกหก ผมกินขนมมาแล้วครับ แล้วมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นล่ะครับ น้องเล่นน่ารักอะเหมือนการ์ตูนเลย ผมก็เหมือนกันครับ ทำไมคุณไม่กินล่ะครับ ก็ผมอยากกินข้าวกับคุณนี่ ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องงานตรงไหนเลย เกี่ยวสิครับ ก็ผมไม่อยากให้ wedding planner ของผมป่วยนี่นะ ถึงผมป่วยอะนะ มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณอยู่ดีนั่นแหละ จะไม่เกี่ยวได้ไง ก็คุณเป็นคนสำคัญของผมนะ คนสำคัญวะ กลัวไม่มีคนจัดงานให้หรอครับ งั้นมั้งครับ อย่ามาเล่นกับหัวใจเราแบบนี้ดิไม่ไหวนะโปกเปียกอยู่นะ แต่ถ้าคุณไม่กินเนี่ย คุณซื้อมาง้อผมไม่ใช่หรอ นี่คุณรู้ได้เหรอ ว่าผมง้อคุณอยู่ เอาคืนมาเลย ไม่ให้เรา คุณรู้ตัวไหมว่า น่า น่า รั รั ก ก อะผมน่ารักมันตั้งแต่เกิดแล้วเหรอ แม่เพิ่งโทรคุยกับคุณอิ่ม Wedding Planner มา เขาบอกว่าลูกสองคนจะไม่ยอมถ่าย Pre Wedding แล้วจะใช้รูปจากในกล้องมือถือ มันได้ที่ไหนล่ะ น้าไม่ยอมหรอกนะ ยังไงก็ต้องถ่ายใหม่ เรื่องแขกแม่ก็ยอมลูกแล้ว แต่เรื่องเนี้ยขอให้ยอมพวกแม่บ้าง เท่านี้ใช่ไหมครับ ผมมีประชุมต่อ เดี๋ยวลมจะยอมทำเพื่อแม่ใช่ไหม ผมขัดแม่ได้ด้วยเหรอครับ ก็ไม่ได้ยังไงล่ะ ครับ เด็กพวกนี้เห็นว่าการแต่งงานเป็นเรื่องล้อเล่นหรือยังไง เราก็ต้องทำให้มันเป็นเรื่องจริงจังสิ โอ้เมโลเหมือนการ์ตูนมาก ตั้งสติไว้เหนือ ตั้งสติไว้ เรื่องแค่นี้ทำอะไรมึงไม่ได้หรอก คุณเป็นอะไรหรือเปล่าตบหน้าตัวเองทำไมเนี่ย เออเปล่าครับ แค่เรียกสติเฉย แก้มแดงหมดเล่า โอ้ย ๆ คุณลมมาเร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าผมจะบอกว่า ผมรีบมาเพราะอยากเห็นหน้าคุณล่ะ คุณลม ผมจะมาขอโทษ เรื่องที่แม่ผมเนี่ย
จู่ๆก็ให้ถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเลยครับ มันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว คุณลมก็ไปรอที่ห้องแต่งตัวสิครับเดี๋ยวผมบอกช่างภาพให้ว่าเจ้าบ่าวมาแล้ว แล้วเราคุยกันก่อนไม่ได้เหรอ หน้าตาเป็นลูกหมาอีกแล้ว พี่ลมคุณเหนือ สวัสดีค่ะ เอ๊ะนี่หวามาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย เปล่าครับ ไม่ได้ขัดจังหวะครับใช่ครับ คุณลมเนี่ยกำลังจะเข้าไปแต่งตัวเลยครับ คุณยี่หวาก็เข้าไปพร้อมกันเลยสิครับ ดีจัง พี่ลมกับคุณเหนือดูสนิทกันจังเลย ไม่ได้สนิทกันครับ ผมกับคุณลมก็คุยกันเรื่องงานทั้งนั้นแหละครับ คุณลมกับคุณยี่หวาก็เข้าไปรอที่ห้องแต่งตัวนะครับ ค่ะหวาขอโทษ บอกคุณเหนือไปสิคะ หรือว่าจะให้หวาไปเดิน อ ต่ ย่า อไหม พึ่ง พี่หาจังหวะอยู่ ช้าจัง โทรมาเอง ตัวแม่ของจริงว่ะ ทำงานต่อไปเถอะ ไม่ต้องสนใจพวกแม่หรอก ว้ายตายแล้ว ตายแล้วลูก แม่คะหวายังไม่ตาย สวยมาก ลูกแม่สวยมากทำไมลูกถึงได้สวยขนาดนี้ล่ะลูก นี่ ลูกแม่จะต้องสวยกว่านี้เพราะลูกได้ใส่สิ่งนี้ นี่เธอ มาใส่ให้ลูกสะใภ้สิจ๊ะ เธอโชคดีขนาดนี้นะ ที่ได้ลูกสะใภ้สวยแบบนี้อะ ยี่หวาหนูสวยมากๆเลยลูก ตายแล้ว ถ้าเขาขออะไรไม่ต้องให้นะครับ ฟังคำผมคนเดียวพอ สงสารแม่ๆเหมือนกันเนาะ ผมว่าเรารีบไปถ่ายกันดีกว่าครับ จะได้เสร็จไวๆงั้นรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ทางอีเมลวันอังคารนะครับ ได้ครับ จะถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหมครับ ได้ครับ ยังไงก็เข้าบริษัทมานัดวันได้เลยนะครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ดีกันนะครับ คุณมาง้อผมทำไมเนี่ย ผมทำผิดทำให้คุณโกรธ แต่ผมไม่ได้โกรธคุณ วันเนี้ยคุณยังไม่ได้ยิ้มให้ผมเลยนะ ยิ้มให้ผมหน่อยสิ โอ้ย ก็ไปให้คุณยี่หว่ายิ้มให้สิครับ มีหึง แต่ผม วะ อยาก ไม่ เห็ หึ น ง ร นะ อย ไม่ ยิ้ หึ ม ง คุณ นะ อีก พอใจยังครับ ถ้าพอใจก็ปล่อยได้แล้ว ไม่ คุณล้ม ตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาพักของผม ขอผมพักหน่อยนะ คุณเอาอะไรมาเหนื่อย เชื่อเถอะว่าผมเหนื่อยจริงๆ แต่ตอนเนี้ยค่อยยังชั่วละ ไร้กาดเลยมีเจ้าบ่าวคนนี้ แค่ได้อยู่กับคุณน่ะ ก็หายเหนื่อยเล่า ขอผมดื้อหน่อยนะ เป็นเจ้าบ่าวที่อ้อยมาก นึกถึงตอนที่ตาลงไปเรียนต่อโทที่เมืองนอกเนาะ ตอนนั้นน่ะ เรากลัวแทบตาย ว่าถ้าสองคนนี้เขาเลิกกันจะทำยังไง
แต่สุดท้าย ตาลมก็พิสูจน์ให้เห็นว่า รักน้องยี่หวา ลูกสาวของฉันแค่คนเดียว มันแน่นอนอยู่แล้ว ก็ลูกชายฉันนี่นา อีกอย่างนะ เธออะไม่มีทางหาลูกเขยสมบูรณ์แบบตาลมได้อีกแล้วล่ะ แล้วตาลมอ่ะก็รักกับยี่หวามาเป็น10 ปี ยังไงซะก็ต้องลงเอยกันแบบนี้แหละ น่ารักเนอะ น้องฟังยิ่งหดหู คู่เนี้ยเขาเหมาะสมกันมากๆเลยใช่ไหมคะ คุณเหนือใช่ไหม ใช่ ตัวเองน่ารักมากเลยอ่ะ ใช่ครับ เหมาะสมกันมากจริง ชื่นใจแม่ หล่อมากเลยน้องซันนี่ๆ มันก็แค่เผลอ จริงเหรอวะไอ้เหนือ เป็นงั้นจริงเหรอวะ ฮัลโหล เหนือ แม่ เหนือคิดถึงแม่ คิดถึงบ้าน มีอะไรหรือเปล่าลูก เรื่องงานเหรอ เหนืออยากกอดแม่ อยากให้แม่อยู่ตรงนี้ เหนื่อย เหนือรู้ใช่ไหมว่ากลับบ้านมาได้เสมอ แม่รอกอดเหนือทุกเมื่อเลยนะ แต่เหนือเผลอไปแล้วอะแม่ เหนือเผลอชอบเขาไปแล้วอะแม่ เหนือไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะเหนือไม่รู้อะ อิ่มพี่ต้องช่วยแล้วพี่อิ่ม ลีน พี่มาแล้วนะ มองอะไร สวยจัง บางที พี่ก็ชอบที่สูงแค่นี้นะ ความสุขพอดี เ
จะได้จูบลีนง่ายๆ คุณเจ้าสาว บาร์ครั้งไปแล้วเนี่ย กูสงสารตัวเองมากกว่าว่ะ โอ้โหกีตาร์เนี่ยเราวอนสุดรับสายผมเถอะนะ รับสายผมเถอะ ผมขอโทษนะคุณเหนือ แต่ผมคงต้องใช้วิธีนี้ ทำวิธีอะไรเนี่ยไม่หยุดหนีเหรอ เหนืออย่างเงี้ยเหรอเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาเรียกว่าแบบเคยเจอคนบางคนเขาบอกเป็นโรคจิตได้เลยนะ อะไรของเขาวะ ไม่รับสยนแล้วบล็อกเลยนะ จะกวนตีนกูหรือไงอ่ะไม่เคยเจอคนกำลังจะตัดใจหรือไงวะ คุณรับสายผมแล้ว คุณลม ผมจะโทรมาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันรบกวนผมนะครับว่าวันหนึงผมต้องทำงาน แล้วผมก็มีลูกค้าหลายคนไม่ใช่แค่คุณคนเดียวใช่ผมต้องมาคอยนั่งรับสายคุณเหมือนเลขาหน้าห้องแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วผมก็บอกคุณไปแล้วว่าถ้าคุณมีธุระอะไรด่วนอ่ะก็ทิ้งข้อความไว้นี่คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฟังอยู่ แล้วทำไมคุณถึงไม่ตอบผมอ่ะจะนั่งฟังผมด่าอย่างเดียวเหรอ พอแค่ได้ยินเสียงคุณพูดอะผมก็ดีใจแล้ว โอ้ยตายมุกอย่างนี้ใช่กับคนที่ชอบเท่านั้นนะ ถ้าเขาไม่ชอบนี่ใช้ไม่ได้นะ สรุปคุณมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมครับ คุณออกมาเจอผมได้ไหม นะครับ ผมต้องทำงานครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเสร็จกี่โมง ไม่เป็นไร ผมจะรอที่ร้านประจำจนกว่าคุณจะมา คุณเมาหรือยังครับ ดีใจนะที่คุณมา ถ้าผมไม่มา แล้วคุณจะนั่งรอผมทั้งคืนเลยหรือไงครับ ผมก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ คุณเป็นอะไรไหม คุณเหนือ คุณรู้ไหม คุณเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนบนโลกที่ผมอยากจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเลย แล้วนั่นโชคดีหรือโชคร้ายล่ะครับ โชคร้ายมึงครับ ที่บังเอิญมาเจอคนปัญหาเยอะแบบผม คุณคิดยังไงกับผู้ชายอายุเท่าผม แต่ยังมีเรื่องทะเลาะกับแม่อีก พอมีอะไรให้ผมช่วยได้บ้างไหมครับ ช่วยในฐานะคนจัดงาน หรือว่าฐานะอะไรล่ะครับ ผมมีฐานะด้วยเหรอ คุณพูดเหมือนกับว่า ผมช่วยในฐานะอื่นได้ด้วย เออ ได้สิครับ คุณก็รู้ว่าได้ ผมจะไปรู้อะไรล่ะครับ คุณเป็นถึงว่าที่เจ้าบ่าว ส่วนผมเป็นแค่คนจัดงานให้คุณ ถ้าจะช่วยได้ก็คงมีแต่เรื่องงาน ผมขอนะ ผมขอนะคืนนี้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในฐานะนั้น คุณลงหมายถึง เพื่อน
ใช่ไหมครับ ครับเพื่อน ถ้าคุณยอมให้ผมอยู่ใกล้ๆเป็นเพื่อน เพื่อนก็ได้ครับ โอ้ยคุณล้อมทำแบบเนี้ย ตื่นมานะ เตรียมตัวฟังผมด่าได้เลยเฮ้ยผมมาส่งคุณแล้วอ่ะ งั้นผมกลับก่อนนะ เราก็ไม่ยอมไปเนี่ยเราเนี่ย มึงบ้าที่สุดเลย นี่เง่าชะมัด นี่คุณเป็นใครเนี่ย ผมถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้ให้เนี่ยเฮ้ยคุณเป็นผู้ชายเฮงซวยทำคนอื่นเขาหวั่นไหว คุณมาจูบผมบอกชอบผมทำไมอ่ะนี่คุณรู้ไหมว่า ผมมาเป็นคนรักใครรักจริง ถ้าชอบใครแล้วอ่ะมันตัดใจยากนะรู้ไหมไม่เอาละผมจะไม่มาเจอคุณอีกแล้ว เสร็จตามแผน คิดว่าผมจะยอมเหรอ เรียบร้อยต้องไปดูในฉบับอันคัดนะฮะ ถึงจะเห็นนะครับ หมายความว่ายังไงครับ ที่บอกว่าน้ำเหนือลาพักร้อน แล้วเหนือจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ ไม่ทราบค่ะ ลาไม่มีกำหนด ชื่อสายลมปะครับ พวกผมเป็นคนงานของไร่คุณเลไลมารับพี่ไปหาพี่เหนือ แล้วถ้าผมไม่ไปอ่ะ ก็อย่าหวังว่าจะได้เจอพี่เหนือเลย โชคดีนะพี่ พอดีเบาะหลังของมันเต็มอ่ะ สู้ๆนะพี่ อยากได้ลูกบ้านเนี้ยต้องถึงทน ผมอ่ะ เคยผ่านมาแล้ว คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ คุณฟังผมก่อนได้ไหม มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะเว้ยอย่ามายุ่งกับพี่กู เปิดตัวละครกลุ่มใหม่ โอเคครับผมพูดเลยว่าถ้าไปดูอันคัดนะครับแซ่บมากทั้งสองคู่นะฮะยี่หว่าและรินนะฮะแล้วก็ตัวของเหนือนะครับผมแล้วก็ทางคุณสายลมของเรานะครับผมฉากเลิฟซีนฉากเซ็กซีนNC เดือดมากพูดเลยนะครับผมตามสไตล์มีไมวายอยู่แล้วนะฮะ NC ดีทุกอันนะฮะ NC ดีจริงๆก็ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับก็ต้องไปหาดูใน iQIYI แล้วกันนะครับผมทางแพลตฟอร์มเนาะก็เพราะที่เรา react อยู่ตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะเอาลงได้เนาะตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมาเนาะก็ถ้าอยากดูเลิฟซีนก็ไปดูในนั้นละกันนะครับโอเคพูดเลยว่าปัญหาของ EP นี้ไม่ใช่ปัญหาของ EP นี้ถือว่าปัญหาของเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้มันคือทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไม่ได้บอกความจริงมันเป็นปัญหาสำคัญนะครับผมกับความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของคนคนหนึ่งได้เลยนะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสายลมกับยี่หว่าไม่รักกันอยู่แล้วแต่ทุกคนคิดว่าเขาเป็นสเตตัสที่รักกันดูขนาดแม่ยังเชื่อแล้วคนอื่นจะไม่เชื่อได้ยังไงแล้วคนอย่างตัวของน้ำเหนือจะไม่เชื่อได้ยังไงและนี่สิ่งที่แม่เขาคุยกันอีกเนาะก็ต้องเชื่ออยู่แล้วว่าเฮ้ยเรากำลังเข้าไปเป็นมือที่3ของใครบางคนหรือเปล่าเรากำลังเข้าไปทำลายความสัมพันธ์ของใครบางคนหรือเปล่าเพราะสิ่งที่เขาบอกตลอดมาไม่มีความชัดเจนเลยว่าสายลมกับยี่หว่าไม่ได้เป็นอะไรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่อยู่ในหัวเขาตอนนี้คือสองคนนี้เคยรักกัน2คนนี้จะแต่งงานกันเพราะฉะนั้นถึง2คนนี้จะไม่รักกันแล้วก็ตามมันก็ยังเป็นการที่2คนนี้จะแต่งงานกันอยู่ดีแล้วสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันกำลังเข้าไปอยู่ในเกมที่เขาอาจจะเป็นมีส่วนร่วมในการที่1เขาอาจจะทำให้ทั้ง2คนนี้เลิกกัน2เขาอาจจะทำให้งานแต่งงานล่มได้3ในฐานะ wedding planner การทำงานมันไม่ควรเป็นแบบนั้น4เขาเข้าไปอยู่สถานะอะไรไม่รู้เลยนะครับผมกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้5มันมีความเป็นไปได้หรอที่เรา2คนจะรักกันได้จริงๆคือมันมีหลายข้อที่มันต้องคิดนะครับผมแม้ตัวละครอย่างน้ำเหนือที่รู้สึกเขาหลงรักตัวสายลมไปแล้วก็จริงแต่เวลาคนเราหลงรักใครสักคนหนึ่งแต่มันมีความรู้สึกที่มันมีเงื่อนไขบางอย่างที่มันไปต่อไม่ได้หรือมันรู้สึกผิดแบบนั้นอยู่มันคงทำให้ความรู้สึกที่มันแบบเจ็บอยู่แบบนั้นมันไปต่อไม่ได้นะมันก็ต้องเลือกที่จะตัดใจพอเราจะตัดใจเขาก็ยังวิ่งหาเราจะตัดใจเขาก็ยังเข้าหาเราตลอดเวลานะครับผมด้วยสายลมนี่ก็คือง้อสุดโหตื้อสุดๆนะฮะคือ
แล้วเราอ่ะชอบคนคนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะเราเลิกกับเขาเพราะเราเลิกด้วยเหตุผลนะที่มันไม่ควรไปต่อเราเลิกด้วยเหตุผลที่เราไม่อยากเป็นมือที่3แต่ความรู้สึกลึกๆมันบอกว่ามันรักเขามันชอบเขาอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยากมากๆนะฮะเพราะมันเหมือนกับจริงๆมันมีความสัมพันธ์จริงๆมันแทนได้กับความรู้สึกของคนที่เป็นสิ่งเราเผลอไปเป็นมือที่3เขาโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่มันก็ตัดใจได้ยากเหลือเกินแล้วพยายามจะตัดใจสุดๆแล้วแหละแต่มันก็ยังห้ามไม่ได้ถามว่าในระดับความคิดตอนนี้ของน้ำเหนือผิดไหมหรือว่าผิดแล้วรู้สึกว่าตัวเรื่องทำให้ตัวน้ำเหนือผิดไหมตัวเรื่องก็ทำให้น้ำเหนือผิดด้วยเหมือนกันในความรู้สึกนะฮะจริงๆคุณเลยค่ะคนดูเราฉลาดกว่าตัวละครอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วแหละว่าตัวละครไม่ได้ผิดเพราะว่า2คนนี้เขากำลังเขาแกล้งว่าจะแต่งงานกันในฐานะคนดูเรารู้เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน EP เนี่ยมันทำให้คนดูมองลงไปแล้วไม่ได้รู้สึกแย่ไปพร้อมๆกับตัวละครขนาดนั้นหรือเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครผิดขนาดนั้นแต่ในมุมของตัวละครรู้สึกผิดมากนะครับผมยิ่งถ้าเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนี้ที่จะไปแย่งของใครอ่ะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เขาต้องรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆการที่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เขาทำแบบเนี้ยมันหนีใจตัวเองแล้วแหละมันหนีสุดๆแล้วแต่มันก็ยังหนีไม่พ้นแล้วใจตัวเองก็ยังเผลอไผลไปมีเซ็กส์กับเขาไปนอนกับเขาอ่ะตื่นขึ้นมาเข้าใจเลยมันถึงต้องหนีกลับบ้านเพราะว่ามันรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆแน่นอนอ่ะคือเหมือนกับเมื่อคืนแบบเฮ้ยกูทำอะไรลงไปวะสิ่งที่กูทำไปมันเหมือนกับทำให้คนมันนอกจากผิดกับตัวเองนะมันทำให้รู้สึกว่าฉันกำลังทำให้ความสัมพันธ์ของคนหนึ่งแตกร้าวอ่ะมันความรู้สึกของตัวน้ำเหนือมันต้องแย่กับตัวเองสุดๆมากๆเพราะนึกถึงแล้วเป็นตัวเราเองนะที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องการจะเป็นมือที่3ของใครเลยแล้วอยู่ดีวันนึงเราไปเผลอใจเขาชอบเขาขึ้นมาแล้วอยู่เราต้องไปอยู่สถานะของมือที่3จริงๆแล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์แบบอย่างนี้แบบลับๆกับเขาด้วยอ่ะแล้วตื่นมาโดยฐานะที่เราไม่รู้ความจริงอะไรเลยที่อยู่ข้างหลังอ่ะเราคงรู้สึกมากๆว่าเฮ้ยสิ่งที่กูทำตอนนี้คือเลวมากเหี้ยมากไม่ได้แล้วไม่โอเคเลยสิ่งที่เราทำมากสุดคือเราต้องวิ่งหนีจากตัวนี้ให้แรงที่สุดแล้วเร็วที่สุดแน่นอนเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันต้องเป็นความรู้สึกที่มันแยกกับตัวเองมากๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เขากลับไปหาแม่เขานั่นคือที่สุดแล้วอะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้มากว่าการที่เขาไปหาน้ำเหนือคราวเนี่ยไม่ได้ง่ายแล้วยังมีเปิดตัวละครตัวใหม่มาเป็นน้องชายอะไรอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นคิดว่าเดี๋ยวคงจะแบบมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในตอนที่กลับบ้านแน่นอนเพราะถ้าสายลมยังไม่บอกความจริงแบบนี้น้ำเหนือก็จะจมอยู่แบบนี้และการบอกความจริงครั้งนี้ยิ่งเราบอกช้านะฮะความน่าเชื่อถือของการบอกยิ่งลดลงเรื่อยๆนะมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่บอกเพื่ออะไรบอกเพื่อโกหกหรือเปล่าหรือบอกเพื่อจะคีปเราไว้เพื่อจะเก็บเราไว้เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นการบอกที่ต้องชัดเจนว่ามีสิทธิ์ว่ายี่หว่าต้องช่วยด้วยนะฮะถึงน้ำเหนือจะเชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ได้ทีนี้เรื่องนี้จบไปเรื่องนี้ยังพอมีทางแก้ถ้าบอกความจริงความสัมพันธ์อาจจะไปต่อได้ปัญหาต่อมาคือแม่จ้ะเราเห็นปัญหาใหญ่โตมโหฬารอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับและเป็นปัญหาครอบครัวด้วยและในฐานะของคนที่เป็นอย่างน้ำเหนือเงี้ยหรือใครก็ตามเราคงไม่อยากจะให้ความรักของเราไปทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวถูกไหมเราว่าน้ำเหนือก็จะตกในสถานะเดียวกับมารีนเพราะว่าตัวของรีนเองเนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันที่เขากำลังทำให้เกิดปัญหาของครอบครัวของตัวยี่หว่ากับของแม่เขาเช่นกันมันจะเกิดปัญหาแบบเนี้ยกับความรู้สึกของน้ำเหนือแน่นอนว่าเฮ้ยความสัมพันธ์แบบเนี้ยแม่เขาไม่ได้ยอมรับนะแล้วเรากำลังเข้าไปเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ลูกกับแม่เขาทะเลาะกันหรือตีกันหรือครอบครัวเขาแตกกันหรือเปล่าก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่งของความสัมพันธ์เนาะตอนนี้ทำให้กลัวว่าเขาจะทำให้สายลมกับยี่หว่าแตกกันต่อไปจะเป็นเขาจะกลัวว่าจะทำให้สายลมกับที่บ้านแตกกันมันมีแต่ความรู้สึกแบบคิดแทนรู้สึกไปเป็นห่วงซึ่งเป็นความรักที่ดีนะเราไม่ควรจะเข้าไปเป็นตัวปัญหาหรือไปเป็นรอยร้าวของใครเพราะฉะนั้นน่ะหน้าที่ที่ต้องเคลียร์ปัญหาตัวนั้นคือตัวของเจ้าตัวเองที่สร้างปัญหานี่คือสายลมเราก็ต้องรอดูว่าสายลมจะเคลียร์ปัญหานี้ยังไงนอกจากปัญหาคือเราสึกว่าปัญหาของการที่ไม่แต่งงานไปบอกแม่ก็ว่าใหญ่แล้วอะและปัญหาที่จะไปบอกแม่ต่อว่าผมมีคนที่ชอบแล้วเป็นผู้ชายนี่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าทั้งคู่เลยของยี่หว่าก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับผมปัญหาเนี่ยที่รอคอยอยู่ตรงหน้าใหญ่มากๆแล้วไม่รู้เลยว่าจะผ่านไปยังไงแล้วไม่รู้ว่าแม่จะเข้าใจในแบบไหนด้วยนะฮะและถ้างานแต่งงานที่แม่ประกาศไปขู่แล้วแม่พูดชัดเลยว่าแม่เสียหน้ามากนะแล้วอยู่ดีงานแต่งงานที่แม่แจกการ์ดไปแล้วแล้วอยู่ดีมาบอกว่าต้องยกเลิกแม่จะรู้สึกเสียหน้าขนาดไหนแล้วความเสียหน้าตรงนั้นมันจะต้องลงมาที่ตัวของสายลมแบบระเบิดนิวเคลียร์
คิดภาพไว้เลยมันต้องใหญ่มากๆแล้วคงต้องเป็นเรื่องทะเลาะกันแบบโอ้โหบ้านแตกโหคิดภาพตามแล้วนึกไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับมันต้องแบบคือมันเกิดจากความที่เด็ก2 คนทำตามแม่โดยที่ไม่ได้ยอมบอกจริงๆว่าตัวเองรู้สึกอะไรหรือตัวเองเป็นยังไงเพราะมันเหมือนเราที่เราบอกไปแล้วครับพอเราเริ่มโกหก1 ครั้งมันต้องโกหกครั้งที่2 ครั้งที่3 ครั้งที่4โกหกต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดแล้วมันจะจบที่เมื่อไหร่แล้วเวลาที่โกหกไปมันพอกพูนไปเรื่อยๆนะฮะสิ่งที่เราโกหกมันสะสมแล้วพอเวลามันเป็นตึกหลายๆชั้นเนี่ยนึกถึงเวลาเราจะหยุดโกหกทีนึงอะตึกพวกนั้นมันต้องถล่มลงมามันจะแรงขนาดไหนมันแรงมากๆนะครับผมมันเอฟเฟกต์ของมันจะแรงมากๆกับการที่ต้องหยุดโกหกในเรื่องที่เราโกหกมาตลอดอันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยและแม่2 คนด้วยหูเป็นแม่ที่แบบไม่ธรรมดาแล้วก็บอกแล้วเรื่องพยายามจะเน้นย้ำว่าเห็นไหมพอเรางานแต่งงานอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของคน2 คนนะมันเป็นเรื่องของคนอื่นด้วยของพ่อแม่ด้วยโดยเฉพาะครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเวลารักกันเรื่องคน2 คนเวลาแต่งงานเรื่องของทุกๆคนนะครับผมอันนี้ประโยคนี้ต้องพูดไว้เลยนะอันนี้เป็นแบบว่าเป็นคนอันเนี้ยในฐานะตัวเองที่พูดแบบนี้เพราะว่าตัวเองเป็น wedding planner เก่าแล้วก็เป็นเหมือนกับคนที่คอยช่วยเรื่องงานแต่งงานของหลายๆคู่มาด้วยนะครับรวมถึงตอนนี้ก็เป็นพิธีกรงานแต่งอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเรารับรู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบเห็นมาตลอดจริงๆว่างานแต่งงานมันเป็นเรื่องของครอบครัวมีเรื่องของ2 คนเพราะฉะนั้นพอเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วเนี่ยมันต้องทำให้มันมีหลายคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ง่ายและพอจะบอกว่าถ่ายพรีเวดดิ้งไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วจะบอกว่าเลิกแต่งแบบเลิกที่จะไม่แต่งงานแล้วเนี่ยไม่ง่ายแน่นอนงานนี้ดูสิว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเจ๊อิ่มจะเข้ามาช่วยยังไงนะครับผมจะช่วยลูกน้องยังไงเพราะลูกน้องก็น่าจะลูกน้องอย่างน้ำเหนือเนี่ยเจอปัญหาหนักแล้วแหละตอนเนี้ยแล้วยิ่งสายลมเขาพูดเลยสายลมเขาก็แบบตามตื้อสุดอะแล้วเขาก็จริงๆเขาทำไม่ถูกนะสิ่งที่เขาทำตอนนี้คือนอกจากความไม่เคลียร์แล้วอะคือเขายังให้ความอินเนอร์ส่วนตัวหรือความรักข้างในมันพุ่งออกมาจนแบบไม่ได้มีพื้นที่ให้น้ำเหนือได้เบรกตัวเองหรือน้ำเหนือได้คิดเลยจริงๆเขาก็ทำไม่ถูกเหมือนกันมันเหมือนกับว่าเอาความต้องการของตัวเองเป็นตัวกำหนดหรือเป็นที่ตั้งโดยที่ไม่ได้ถามเลยว่าจริงๆน้ำเหนือรู้สึกยังไงแล้วก็เล่นกับความรู้สึกน้ำเหนือแบบเต็มที่เหมือนกันจริงๆแล้วตัวของสายลมเองเนี่ยก็ไม่โอเคนะสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้ไม่โอเคเลยยี่หว่าถึงเตือนไงว่าเราควรจะรีบบอกเขาได้แล้วนะมันจะเกินเลยนะถ้าไม่รีบบอกมันจะไปไกลกว่านี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นห่วงสายลมในเรื่องของความที่เขาจะรักกับน้ำเหนือได้ไหมเราเป็นห่วงของในฐานะของการที่เมื่อตัวละครตัวนี้ออกมาสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีนะแต่เรื่องมันทำให้ดูอย่างดูโรแมนติกดูโหการที่จะแบบว่าเป็นการที่จะจีบน้ำเหนือเนี่ยครับที่เขาตื้อขนาดนี้มันดูเป็นเรื่องน่ารักเป็นเรื่องโรแมนติกไปแต่จริงๆแล้วสำหรับเราสูมันด้วยความเป็นบทมันทำให้ดูซอฟไปจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกนะและการที่คุณจะไปโหจี้ใครหลายๆครั้งแบบเนื้อพิมพ์รัวๆแบบเนี้ยมันดูเป็นโรคจิตนะฮะบางครั้งแต่นี่เป็นพระเอกซีรีส์ไงมันเลยทำให้รู้สึกว่ายอมก็ได้แต่เราเคยเจอเคสแบบนี้มากับตัวเลยนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นโรคจิตมากคือเพลินว่าเคสเนี่ยตัวน้ำเหนือเขาชอบสายลมเขาก็เลยยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้แต่ถ้าคิดถึงกลับกันว่าถ้าเป็นสายลมไปทำอย่างนี้กับใครสักคนหนึ่งที่เขายังไม่รู้เลยว่าน้ำเหนือชอบเขาหรือเปล่าน้ำเหนือรู้สึกกับเขาแบบไหนแล้วคุณไปทำแบบเนี้ยเหมือนเราไปทำกับคนที่เราไปจีบเขาหรือทำให้รู้สึกคนที่เราไปตามตื้อเขาอันนี้คือโรคจิตแบบหนึ่งเลยนะฮะไปพิมพ์รัวๆคือไปรบกวนเขาคือบางครั้งคนบางคนเขาต้องการเวลาในการคิดแล้วคุณไปรบกวนเวลาแบบเนี้ยแล้วคุณจี้แบบเนี้ยทำให้เขาทำงานไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้มันเหมือนความโรคจิตเบาๆอยู่ตรงนี้อย่าระวังแล้วกันอย่าไปทำกับใครนะฮะสิ่งที่ซีรีส์เขาทำให้เห็นคือมันเป็นเรื่องของซีรีส์เนาะด้วยความที่บทเนี่ยตัวละครต้องยอมให้อยู่แล้วแต่ในความเป็นจริงถ้าคุณทำแบบเนี้ยนึกถึงตัวคุณเองแล้วกันแล้วมีคนมาพิมพ์แบบนี้กับคุณรัวๆบางทีเราก็อาจคิดในใจนะว่าโรคจิตมันเนี่ยนี่บ้าปะเนี่ยมีสติแตกแล้วทำไมถึงต้องคิดถึงฉันขนาดนี้ถึงต้องบ้าขนาดนี้เลยยิ่งเป็นสเตตัสที่เรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเราจะเป็นมือที่3เขาเฮ้ยไม่ไหวอันนี้มากเกินไปจริงๆอันนี้แค่อยากจะพูดว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันอาจจะโอเคกับบางบริบทแต่ทำบางบริบทอาจจะไม่โอเคก็ได้นะครับผมมันสิ่งที่ซีรีส์เสนอมุมมองมาอาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดในแง่ของการเอาไปใช้จริง
โอเคก็ประมาณนี้กับ EP นี้นะครับผมรอติดตาม EP หน้าได้เลย EP หน้านี้ขึ้นเหนือเนาะก็เป็น EP หน้าจริงๆทางค่ายเชิญไป react หรือเชิญไปทำคอนเทนต์ร่วมกับศิลปินด้วยนะเพราะคิดว่าน่าจะเป็นเพราะมันเป็น EP 5 ที่ตัวละครน่าจะออกกันมาครบนะฮะเพื่อเป็นการแนะนำตัวละครในหลายๆคนอะไรเงี้ยแต่พี่แฮมไม่มีเวลาจริงๆพี่แฮมทำงานประจำด้วยนะครับผมก็เลยไม่สามารถจะหาเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกับน้องๆหรือไปทำคอนเทนต์ร่วมกับน้องๆได้นี่ก็ขอโทษด้วยนะครับไม่เป็นไรแต่พี่ยัง react ต่อไปแน่นอนกับทุกๆ EP ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะฮะก็รอติดตามกันทุกๆ EP รายการกับการ reaction ของพี่แฮมนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย